สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วงฟู้ดทราเวลพารวยนะครับทำง่ายขายดีไม่มีเอานะครับวันนี้น่าจะทำเมนูที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนั่นก็คือเมนูทาโกยากินะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูทาโกยากินะครับก็จะมีแป้งสาลีนะครับดาชินะครับหรือว่าน้ำซุปญี่ปุ่นนะครับสามารถต้มโดยใช้ปลาคัตสึโอะแห้งนะครับแล้วก็สาหร่ายคอมบุหรือใครหาซื้อไม่ได้นะครับสามารถหาซื้อผงไดชิสำเร็จรูปได้นะครับมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับเป็นกระหล่ำซอยละเอียดนะครับไข่ไก่ผงฟูน้ำตาลแล้วก็เกลือครับส่วนผสมของไส้นะครับวันนี้นะมีปูอัดไส้กรอกชีสนะครับกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะครับกุ้งกับปลาหมึกน้ำลวกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นซอสมายองเนสครับซอสไทโกยากินะครับอันนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับหาซื้อง่ายมากเลยแล้วก็เป็นสาหร่ายนะครับที่ตัดแล้วอันหาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันนะครับปลาคัตสึโอะแห้งครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับครับเราจะมาเริ่มทำทาโกยากิกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันก่อนนะครับนี่แป้งสาลีนะครับใส่ลงไปเลยผงฟูครับน้ำตาลครับแล้วก็เกลือครับเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันก่อนนะครับพอเข้ากันแล้วนะครับเราจะใส่ไข่ครับตามด้วยไดชิครับหรือน้ำซุปนะครับไดชินี้สามารถใช้ปลาคัตสึโอะแล้วก็สาหร่ายคอมบุนะครับต้มเฉยๆนะครับไม่ต้องปรุงรสนะครับหรือใครหาซื้อไม่ได้นะครับสามารถใช้ไดชิสำเร็จรูปได้นะครับเป็นผงนะครับผมแล้วเราก็คนนะครับนี่ครับครับแป้งก็ไม่เป็นเม็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับนี่นะก็วอร์มเตาไว้นะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนครับนี่ทาโกะของเราจะได้ไม่ติดแล้วก็กรอบด้วยนะครับใส่เยอะนิดนึงนะครับน้ำมันจะได้ข้างนอกกรอบนะครับข้างในนุ่มๆนะครับอย่าลืมใช้ไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแคะเขานะครับเป็นไม้จิ้มธรรมดานะครับเดี๋ยวรอเตาร้อนแป๊บนึงนะครับครับกระทะก็ร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาหยอดกันเลยครับเราจะใช้กระบวยนะครับตักแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลยใส่ให้เต็มเลยนะครับเราจะตามด้วยกระหล่ำซอยละเอียดนะครับก็เราจะเริ่มแคะนะครับลองดูว่ามันสุกหรือยังด้านใต้ถ้ายังไม่สุกนี้ก็ยังไม่ต้องแคะนะครับนี้ด้านหลังเริ่มสุกแล้วนะครับก็เราก็จะขยับมันได้นิดนึงแซะตรงขอบมันนะครับมันจะได้มีการขยับจากน้ำที่มันเหลวๆเนี่ยครับออกไปด้านนอกด้วยมันจะได้สุกไวขึ้นนะครับพอสุกประมาณนึงครับเราก็ใส่ไส้ลงไปเลยนะครับ
อันนี้นะใส่ปลาหมึกนะครับแล้วก็ไส้กรอกปูอัดแล้วก็กุ้งครับแป้งสุกแล้วเราก็ต้องรีบขยับมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนไม่กลมสวยนะครับพอยังได้ปุ๊บเราเติมแป้งลงไปนิดนึงนะครับมันจะได้เป็นก้อนกลมเนาะครับอันนี้มันยังไม่กลมเนาะเราเติมแป้งเพิ่มนะครับจะได้กลมสวยครับอันไหนที่ยังเป็นก้อนกลมไม่สวยนะครับเราเติมแป้งลงไปเลยนะครับหรือที่มันไม่เต็มลูกนะครับครับเราอาจจะเติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้การกิ้งของเรามันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ให้ตัวทาโกยากินะครับแป้งข้างนอกกรอบนะครับเราเติมลงไปนิดนึงนะครับรอบๆจะทำครั้งหนึ่งอาจจะเติมแค่รอบเดียวนะครับแป้งข้างนอกจะได้กรอบนะครับกรอบนอกนุ่มในลูกค้าติดใจแน่นอนครับครับอันนี้ก็ได้นะครับสีก็จะสีเหลืองทองนะครับหรือว่าสีมันจะออกเข้มนิดนึงอันนี้มันแล้วแต่ความกรอบที่เราจะเลือกนะครับถ้ายิ่งเข้มก็จะยิ่งกรอบนะครับแต่นี้นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับทาโกยากินะครับอันนี้ก็จะประมาณลูก5 บาทนะครับที่ขายทั่วไปนะครับสามารถทำขายได้ตามตลาดนัดหรืองานอีเวนต์ต่างๆหน้าโรงเรียนหรือที่ไหนก็ได้นะครับนี่เพราะคนนิยมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ